รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยIsuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth พร้อมความดุดันใหม่ Stealth 2 ประตู กับทางเลือกใหม่แห่งคุ้มพลัง 3.0 DDI Blue Power ทะยานเหนือชั้นดุดันทุกองศา Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth 2 ประตูและ 4 ประตู กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้ Isuzu ผนึกกำลัง SF จัดงานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Soundcheck ชุดใหม่ล่าสุด The Power of Stealth กลุ่มตรีเพชรโดยคุณปนัดดาเจนนวาสินกรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu Sales จำกัดร่วมกับโรงภาพยนตร์ในเครือ SF โดยคุณสุวิทย์ทองร่มโพประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัท SF Corporation จำกัดมหาชนจัดงานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Soundcheck ชุดใหม่ล่าสุด The Power of Stealth ภายใต้ความคิดทะยานเหนือชั้นดุดันทุกองศาด้วยสมรรถนะอันเหนือชั้นของยุทธกรรมไลฟ์สไตล์ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth ผสานระบบภาพและเสียงที่ดีที่สุดแห่งความสมบูรณ์แบบของโลกภาพยนตร์โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนักแสดงชื่อดังบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ซุปเปอร์พรีเซนเตอร์ Isuzu ร่วมพูดคุยและพิธีกรหนุ่มเป๊กเปรมนัสสุวรรณานนท์พร้อมชมภาพยนตร์โฆษณา Digital Soundcheck ชุดใหม่ล่าสุดThe Power of Stealth ร่วมกันเป็นครั้งแรกอีกทั้งภายในงานยังมีรถปิกอัพพันดุใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth มาจัดแสดงให้แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนได้ชมความล้ำสมัยทะยานเหนือชั้นดุดันทุกองศาที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema ชั้น 8 และ 9 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตรีเพชร Isuzu Sales นะคะเปิดตัว Isuzu D-Max Stealth ใหม่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาและได้รับกระแสตอบรับอย่างท่วมท้นนะคะทำให้เราเนี่ยอยากจะเปลี่ยน Digital Soundcheck ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เช็คเสียงนะคะระบบเสียงอย่างสมบูรณ์แบบของโรงภาพยนตร์ในเครือ SF เนี่ยให้เป็นภาพยนตร์ชุดใหม่ก็คือ The Power of Stealth จะแสดงให้เห็นถึงพลังอันดุดันแล้วก็ชุดแต่งใหม่ Stealth Back Package ของ Isuzu D-Max Stealth ค่ะโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกโรงจะฉายภาพยนตร์ Soundcheck ชุดใหม่นี้ตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับ The Power of Stealth นั้นเป็นชุดใหม่ต่อจาก Isuzu D-Max X Series ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน X Series นั้นให้ความรู้สึกสปอร์ตเร้าใจนะคะฉบเฉี่ยวร้อนแรงแต่ Stealth นั้นให้ความรู้สึกของการพุ่งทะยานแล้วก็เช่นเดียวกับเครื่องบินสอดแนม Stealth ค่ะก็สำหรับภาพยนตร์ชุดใหม่นะครับผมของ Digital Soundcheck นะฮะ Isuzu D-Max Stealth นะครับผมก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกว่าดูเท่มากๆนะครับผมก็ตัวหนังเนี่ยทำให้รถที่ดูเท่ดุดันอยู่แล้วเนี่ยดูดุดันมากขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็น่าจะเพิ่มอรรถรสนะครับในการรับชมภาพยนตร์ของทุกคนได้นะครับผมก็สำหรับผมเองนะฮะก็ได้สัมผัสรถ Isuzu D-Max Stealth มาด้วยตัวเองแล้วนะครับก็แน่นอนนะฮะก็ด้วยกำลังเครื่องที่มากขึ้นนะครับการตกแต่งที่ดูเท่ดุดันมากขึ้นก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบรับความต้องการของตลาดในยุคนี้ได้นะครับเพราะว่านอกจากรถปิกอัพในสมัยนี้นอกจากจะนำมาใช้ในเรื่องของการทำงานแล้วนะครับก็ยังสามารถนำมาใช้ในประจำวันได้ด้วยนะด้านคุณสุวิทย์ทองร่มโพประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัท SF Corporation จำกัดมหาชนกล่าวว่าโรงภาพยนตร์ในเครือ SF มุ่งมั่นคัดสรรและมอบประสบการณ์ความบันเทิงที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านโดยเฉพาะเรื่องการนำนวัตกรรมระบบภาพและเสียงที่ดีที่สุดที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ทุกกลุ่มเพื่อให้ลูกค้าประทับใจและชมภาพยนตร์ได้อย่างเต็มอรรถรสในแบบที่ครบทุกมิติและสมบูรณ์แบบที่สุดรวมถึงตอบโจทย์คู่ค้าในการเป็นช่องทางการสื่อสารให้ถึงผู้บริโภคที่มาชมภาพยนตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับ SF เป็นพันธมิตรที่ดีกับบริษัทตรีเพชร Isuzu Sales จำกัดมาอย่างต่อเนื่องโดยครั้งนี้ได้จัดทำภาพยนตร์โฆษณา Digital Soundcheck ชุด
The Power of Stealth เป็นชุดที่ 9 โดยถ่ายทอดผ่านสื่อในโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ซึ่งเป็นสื่อที่ทันสมัยและมีความสมบูรณ์แบบ เข้าถึงกลุ่มลูกค้าคอหนังทุกรุ่น ทุกวัย รวมถึงสามารถสื่อให้ลูกค้าเห็นถึงความเท่ ดุดัน ของรูปลักษณ์ของใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth และสมรรถนะที่ล้ำสมัยทุกฟังก์ชันได้อย่างชัดเจน และเต็มประสิทธิภาพที่สุดอีกด้วย ทั้งนี้คอหนังสามารถชมภาพยนตร์โฆษณา Digital Soundcheck ชุด The Power of Stealth ภายใต้แนวคิด ทะยานเหนือชั้น ดุดันทุกองศา ได้ตั้งแต่วันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาทั่วประเทศIsuzu Mu X รุ่นพิเศษ The Iconic ข้อเสนอพิเศษวันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2562 เนวินคอนเฟิร์มบุรีรัมย์มาราธอน 2019 อากาศดี พร้อมเต็มพิกัดลั่นปิดถนนเปิดเมืองต้อนรับทัพนักวิ่งกว่า 22,000 คน ในบรรยากาศอบอุ่นปลอดภัยเป็นสำคัญ ความเคลื่อนไหวการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน 2019 ศึกวิ่งมาราธอนมาตรฐานระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ซึ่งในปีนี้การกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.ร่วมจัดการแข่งขันและสนับสนุนอย่างเป็นทางการ ภายใต้คอนเซปต์ Your Ultimate Destination สวรรค์ของนักวิ่ง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 1,650,000 บาท ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน โดยจะชิงชัยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2562 ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ท่ามกลางนักวิ่งเต็มโควต้า 22,000 คน ล่าสุด นายเนวินชิดชอบประธานบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ด International Circuit จำกัด ได้ยืนยันว่าขณะนี้พร้อมทุกอย่างแล้ว 100%การเตรียมการจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน 2019 ตอนนี้ถือว่าพร้อมแล้ว 100% โดยที่ผ่านมาเราพยายามยกระดับมาตรฐานการจัดงานให้ดีขึ้นทุกปี ซึ่งในปีที่ 3 นี้ก็เช่นกัน เราได้เตรียมตัวรองรับนักวิ่งมากกว่าปีที่ผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆ การดูแลอาหารสำหรับนักวิ่งที่แยกตามระยะ การเชิญนักวิ่งที่อีลิทระดับท็อปทั้งเคนยา เอธิโอเปีย จีน และอาเซอร์ไบจาน เพื่อในการแข่งขันเป็นไปตามมาตรฐานการรับรองจากสมาพันธ์กรีฑานานาชาติที่สำคัญที่สุดคือการต้อนรับของชาวบ้านในจังหวัดบุรีรัมย์ เพราะวันนี้ชาวบุรีรัมย์ทุกคนรับรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของงานบุรีรัมย์มาราธอนแล้ว และพร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีคอยต้อนรับอำนวยความสะดวกให้แก่นักวิ่งชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมาร่วมงาน นอกจากนี้ทางผู้จัดงานบุรีรัมย์มาราธอนได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาฝุ่นละอองสำหรับนักวิ่งมาตลอดจึงเฝ้าติดตามตัวเลขมาตรฐานค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งผลการประเมินล่าสุดประจำวันที่ 2 และ 3 กุมภาพันธ์ 2562 บริเวณสนามช้าง International Circuit ณ เวลาปล่อยตัวนักวิ่งและอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้ตามเวลาวิ่งจริงของนักวิ่ง พบว่าสภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดี พร้อมต่อการต้อนรับนักวิ่งทุกท่านสู่จังหวัดบุรีรัมย์อย่างไรก็ตามขอให้นักวิ่งดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และหลีกเลี่ยงการออกวิ่งภายนอกอาคารในวันที่มีค่าฝุ่นละอองมากเพื่อถนอมสุขภาพให้พร้อมเต็ม 100% ก่อนที่จะพบกันวันที่ 9-10 กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้ทางทีมงานจะทำการตรวจสอบสภาพอากาศทุกวันในช่วงใกล้เคียงเวลาวิ่งและแจ้งให้ทราบเป็นระยะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักวิ่งทุกท่านและหวังให้บุรีรัมย์เป็นสวรรค์ของนักวิ่งอย่างแท้จริงสำหรับงานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอน 2019 รับรองการจัดการแข่งขันโดยสมาพันธ์กรีฑานานาชาติ IAAF สหพันธ์กรีฑาเอเชีย AAA สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ AAT มีเส้นทางวิ่งผ่านเส้นทางประวัติศาสตร์และเส้นทางธรรมชาติพร้อมเสียงเชียร์ให้กำลังใจจากชาวท้องถิ่นทุก 500 เมตร บนความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากลด้วยการปิดการจราจร 100%พร้อมด้วยจุดปฐมพยาบาลตลอดเส้นทางถึง 29 จุดและรถพยาบาลคอยเตรียมพร้อมให้บริการอีก 24 คันออกสตาร์ทที่สนามช้าง International Circuit สนามแข่งรถระดับโลกที่เตรียมการแข่งขัน MotoGP 2018 วิ่งผ่านสันเขื่อนห้วยจระเข้มากสนามฟุตบอลช้างอารีนาพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบ้านเรือนและร้านค้ากลางเมืองวัดกลางพระอารามหลวงสวนสาธารณะโรงเรียนอนุบาลทีราและสารกลางจังหวัดก่อนเข้าเส้นชัยที่บุรีรัมย์คาสเซิลโดยการแข่งขันแบ่งเป็น4ระยะทางประกอบด้วยมาราธอน 42.195 กิโลเมตรฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตรมินิมาราธอน 10 กิโลเมตรและฟันรัน 7 กิโลเมตรIsuzu D-Max ปิกอัพที่ใครก็มั่นใจว่าดีสุดๆบรรทุกหนักดีออกตัวแรงดีฉลองยอดขาย1 ล้านคันซื้อง่ายกับเงื่อนไขดีสุดๆวันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2562 กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้